จะตอบคำถามว่าทำไงให้เด็กมีคุณภาพตามที่ผู้สื่อข่าวถามผมที่บอกก็ได้ผมตอบว่าท่านผู้สื่อข่าวครับนอกจากมีลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้แล้วนอกจากเรื่องคืนครูดีคืนถิ่นแล้วยังมีอีกครับขณะนี้สปท.เองกล้าฟันธงที่จะโอนงบประมาณที่มีอยู่ในการพัฒนาบุคลากรทั้งที่เป็นผู้บริหารที่เป็นครูอะไรต่างๆนะครับทั้งผู้บริหารทั้งครูและบุคลากรต่างจะโอนเงินทั้งหมดนะครับถ้ามีอยู่สมมติว่ามีอยู่สัก10,000 ล้านบาทเนี่ยจะโอนให้กับทางพื้นที่ 7,000 ล้านจะโอนไปตรงกลางประมาณเพียง 3,000 ล้านบาทเงินก้อนนี้ก็จะถูกโอนไปให้กับทางท่านผอ.เขตพื้นที่ที่อยู่เพื่อผอ.เขตพื้นที่จะได้นำเงินนี้ไปพูดคุยกับผู้บริหารโรงเรียนผอ.เขตพื้นผอ.โรงเรียนผอ.ครูทั้งหมดนะครับที่อยู่ในห้องเรียนที่อยู่ในนั้นว่าเราจะมาพัฒนาเรื่องอะไรกันคราวนี้เมื่อก่อนเราผลว่าไอ้ส่วนกลางนี่กอดเงินไว้เยอะที่จริงก็เยอะนะครับกอดไว้เยอะนะครับเมื่อก่อนครับพอไม่ทันแล้วปลายปีส่งให้ท่านไงท่านบอกพอปลายปีแล้วมันส่งมาทำไม่ทันคราวนี้ผมจะมีงบอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณสัก10,000 กว่าล้านแบบเศษนะครับประมาณ17,000 ล้านบาทนี่นะก็ส่วนหนึ่งจะโอนไปที่เขตพื้นที่โดยให้เขตพื้นที่ไปดำเนินการคุยกับทางท่านผอ.โรงเรียนคุยกับคณะครูว่าในโรงเรียนตัวเองในเขตตัวเองนะครับมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาครูอย่างไรพัฒนาผู้นำอย่างไรผู้บริหารอย่างไรที่จะให้เขาสามารถกลับออกไปแล้วไปสอนเด็กนักเรียนให้ทันต่อปัญหาที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือทันต่อปัญหาที่มีปัญหาอยู่เช่นในภาคใต้เนี่ยปัญหาหนักใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือ5 จังหวัดชายแดนภาคใต้4 อำเภอสงขลาเนี่ยเราอ่อนเรื่องภาษาไทยมากผมอยู่ภาคใต้นั่นก็คือในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยตอนที่มาเรียนโรงเรียนก็ใช้ภาษาไทยในการพูดในการเรียนแต่พอกลับบ้านก็ใช้ภาษามลายูถิ่นของเราใช้อยู่อัตราการลืมก็สูงตอนนี้ถ้าผมเช็คของภาคใต้อันนี้นะครับใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กับ4 อำเภอสงขลาเนี่ยเราพบว่าเรามีครูที่จบเอกภาษาไทยอยู่ประมาณเพียง 4% อีก 9% ใช้ครูอื่นสอนหมดเลยนะครับนี่พี่น้องภาคใต้ผมก็อยู่ตรงนี้หลายคนก็รู้อยู่แล้วตอนผมลงไปในพื้นที่นี่เจอปัญหานี้อยู่แล้วเพราะผมก็อยู่ภาคใต้มาตลอดนะครับเมื่อสื่อภาษาไทยเราไม่สามารถที่จะรับรู้อย่างเข้าใจได้สะพานข้ามไปสู่วิชาอื่นแน่นอนว่าบอดแน่นอนก็เหมือนพิซซ่านี่อ่านได้แต่อ่านไม่เข้าใจมันจะก้าวผ่านข้ามไปสู่การตัดสินใจทำพิซซ่าได้ไม่เป็นทางไปไม่ได้เหมือนกันเพราะภาษาไทยในภาคใต้นี่ก็อาจจะบอกว่าที่เราไปชุมมาเนี่ยก็แม้กระทั่งเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามเองนะตอนนี้ผมเนี่ยเป็นรองเลขาสช.ในช่วงสัก 3-4 ปีที่แล้วนี่เป็นรองเลขาสช.เนี่ยไปดูแลงานภาคใต้นี่ครั้งหนึ่งเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาเยอะในภาคใต้ก็คือสมัยท่านรัฐมนตรีคนหนึ่งย้ายครูออกจากพื้นที่ทีเดียววันเดียว 4,000 คนอันเนื่องจากภัยก่อการร้ายนี่ออกไปหมดเลยวันนั้นขาดครูสอนภาษาไทยหมดเลยครับเพราะครูภาษาไทยเก่าหมดเลยตอนนี้ครูเรียนเอกชนตอนที่ผมเป็นเลขาสช.เนี่ยก็มีหนังสือแจ้งมาที่ผมในฐานะที่เป็นรองเลขานี่ช่วยระดมหาครูสอนภาษาไทยที่เป็นครูต้นแบบหรือคือแม่เจ้าแม่ภาษานี่เข้าไปได้ไหมในเรียนเอกชนให้เข้าไปตอนนี้ก็ยังขออยู่นะครับแต่ไม่มีใครกล้าลงไปเพราะฉะนั้นโรงเรียนเอกชนก็จะมีปัญหาเรื่องของการจะมีครูที่เป็นสอนภาษาไทยจริงเมื่อเราเนี่ยเราไม่สามารถมีครูสอนภาษาอังกฤษที่เป็นแม่เจ้าของภาษาเข้าไปสอนก็จะมีปัญหาเหมือนกันครูก็จะพูดเพี้ยนไปไงนะครับผมไม่อยากเรียนแบบหรอกครับแต่มันไม่ดีจริงๆผมพูดชัดนะเพราะผมอยู่โรงเรียนเพื่อนผมตอนผมเรียนหนังสืออยู่อะผมเนี่ยอยู่โรงเรียนที่มีเด็กไทยมุสลิมเรานะไทยมุสลิมเราครึ่ง70%ผม 30% เป็น 20% เป็นไทยพุทธนั่งอยู่เวลาจะเล่นอะไรหมายว่าเวลาเล่นเกมต่างๆเขาจะบอกว่าจริงกูเล่นคนเดียวได้ไหมบอกว่าถ้าเล่นคนเดียวก็เล่นคนเดียวบอกขอเล่นด้วยอีกคนได้ไหมเขากลับกันไงภาษาอังกฤษไง